สายไฟ3สีสีแดงสีดำสีเหลืองหากต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันให้แตะสายไฟสีเหลืองเข้ากับสีดำโอเคเปิดเปลี่ยนฟังก์ชันแตะเหลืองเข้าดำจับหมุนจะเป็นกระพริบแตะเปลี่ยนฟังก์ชันโอเคแตะเปลี่ยนฟังก์ชันกลายเป็นหมุนโอเค